พรุ่งนี้ไปสายก็แกงหมูมา8 โมงนี่ชวนกลับเลย8 โมงเขาจะไปโชว์แล้วก็เดินทางเข้า ไอ้นี่มันเพิ่งจะหันหน้ากล้องไปหรือมันถนน2 วันเอง เมื่อวานหันไปมาได้มาหันมาตรงกลาง เมื่อวานเขาไปโทรไปแล้วพอขอให้แจ้งให้พ่อแพ้แต่ แล้วหนูก็วิ่งวายใหญ่